สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุ่งมั่นส่วนผสมนะครับวันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับชื่อว่าหมอเชิญจิรายุค่ะครับเป็นหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านผมโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยส่งกันเข้ามาผ่าน IG พวกเรานะครับเกี่ยวกับปัญหาเส้นผมต่างๆไม่ว่าจะเป็นผมร่วงรังแคแล้วก็พวกความเข้าใจผิดต่างๆเกี่ยวกับการใช้ hair care ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอให้เชิดแนะนำตัวให้คนดูก่อนละกันนะครับเพราะเป็นครั้งแรกที่เรามาออกช่องนี้ด้วยกันเลยสวัสดีครับผมชื่อเชิญจิรายุเจตชานนท์เป็นแพทย์ปลูกผมเฉพาะทางตอนนี้ทำคลินิกส่วนตัวอยู่ที่บางกอกแฮร์คลินิกบริเวณทองหล่อครับ ตัดบริเวณออกไหมวะขอเล่าประวัติการศึกษาให้ทุกคนฟังนิดนึงผมเรียนที่ Shrewsbury International School แล้วหลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่อังกฤษเรียนแพทย์ประมาณ5 ปีทำงานต่อที่ประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นหมออยู่ที่อังกฤษใช่แล้วหลังจากนั้นผมก็ย้ายไปเรียนที่ตุรกีประมาณเกือบปีทำไมต้องไปเรียนที่ตุรกีเพราะว่าที่ตุรกีเป็นที่ที่ว่าขึ้นชื่อที่สุดเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผมก็คือหมอเบอร์ 1ของโลกทั้งหมดจะกระจุกอยู่ที่ตุรกีใช่จำนวนมากเลยแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นหมอปลูกผมโดยเฉพาะตั้งแต่แรกตัวเองเป็นคนที่ผมบางตั้งแต่เด็กแล้วใช่ยูเคยปลูกผมนี่ใช่ปะใช่คือเคยปลูกผมมาก่อนก็เลยมาเจาะเฉพาะทางเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อทำให้เหมือนกับมันดีขึ้นที่แบบว่าอยากทำให้มันดีขึ้นแปลว่าเราเคยเจอแบบผ่านประสบการณ์แย่ๆกับการปลูกผมมาหรอสิ่งที่เรารู้ณจุดนั้นกับสิ่งที่เราได้รับจากหมอมันไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการเขาถามว่าจะทำเป็นแบบเส้นตรงเลยหรือว่าจะทำเป็นแบบให้มันมีหยักๆเขาไม่ได้แจ้งว่ามันจะแตกต่างกันยังไงเวลาปลูกผมเนี่ยมันควรที่จะให้มันมีหยักบริเวณด้านหน้าแบบค่อนข้างเยอะคือมันจะได้ดูเป็นธรรมชาติตอนนึกภาพไม่ออกว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงสุดท้ายเราทำเป็นเส้นตรงมันเลยดูไม่สวยหัตถการพวกนี้มันแพงมากด้วย 280,000 กว่าบาทลงทุนทำไปเพราะว่ามั่นใจว่าโอเคที่นี่คือที่ดีที่สุดแต่ว่าสุดท้ายได้ผลลัพธ์มาเนี่ยไม่ได้ตรงตามที่ต้องการดังนั้นณจุดนี้ก็เปิดคลินิกเพื่อที่จะ make sure ว่าไม่มีใครที่จะต้องมีความรู้สึกเหมือนกับที่เราเป็นณจุดนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าด้วยความรู้คุณหมอเชิญที่มีเกี่ยวกับเส้นผมในระยะเวลากี่ปี4 ปีกับคนปากแจ๋วส่วนผสมคนนี้นะครับใครจะสามารถตอบคำถามได้เก่งกว่ากันพร้อมไม่พร้อมยูแหละพร้อมเปล่าพร้อมเปล่าพร้อมอยู่แล้วกติกาวันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวทางทีมงานเขาจะส่งคำถามมาให้พวกเราแล้วก็เราก็เขียนคำตอบบนไวท์บอร์ดแต่ว่าห้ามลอกกันแล้วก็เดี๋ยวจะมาเฉลยพร้อมกันถือเหมือนสอบเลยคำถามแรกค่ะผมบ่อยทำให้ผมมันเร็วขึ้นจริงไหมคะลายมือภาษาไทยน่าเกลียดมากขออภัยเพื่อนๆทุกคน1 2เปิดค่ะอิงว่าไม่จริงเพราะว่าเรทการผลิตความมันของผิวหนังของเราแล้วก็หนังศีรษะของเรามันน่าจะเหมือนเดิมปะมันจะอิมโฟเอนซ์ด้วยแบบฮอร์โมนด้วยร่างกายเรื่องแบบภายในต่างๆที่ทำให้น้ำมันผลิตมากหรือน้อยลงแต่ว่าการใช้พวกแชมพูที่มีสารทำความสะอาดหรือ surfactant มันเป็นการชำระล้างความมันชั่วคราวซึ่งเวลาที่หนังศีรษะเนี่ยมันไม่มีความมันปุ๊บมันก็จะผลิตความมันออกมาทดแทนความมันที่หายไปแต่ผลิตในปริมาณเท่าเดิมไม่ได้ผลิตมากขึ้นหรือน้อยลงจากการใช้ hair care ต่อมที่เอาไว้ทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยมันมีอาการมันเขาเรียกว่า sebaceous gland ต่อมมันจะผลิตน้ำมันเท่าเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้มีความสามารถในการตรวจจับได้ว่าเราผลิตน้ำมันไปเยอะแล้วขนาดไหนสิ่งที่มันจะทำให้เกิดอาการมันหรือว่าไม่มันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ายีนของเราซะส่วนใหญ่เลยก็อาจจะมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนของเราไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศหญิงสเตียรอยด์ต่างๆอาหารการกินด้วยอาหารการกินการสูบบุหรี่แล้วพวกนี้ก็สามารถที่จะทำให้ความแห้งความมันของหนังศีรษะเราเนี่ยเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาเก่งมากพูดเก่งมากเลยเมื่อวานเห็นอยู่ในห้องน้ำนั่งพูดกับหน้ากระจกไม่จริงละเล่นสระผมทุกวันผมร่วงเยอะจริงไหมคะพร้อมแล้วตอบค่ะไม่ที่แปลว่า no เลยเหรอของไอไม่แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางเคสที่อาจเกิดขึ้นได้การสระผมทุกวันมันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าผมมันจะร่วงมากขึ้นในระยะยาวไหมแต่ว่ามันก็อาจจะมีเคสที่แบบคนแพ้ยาสระผมที่ใช้จริงๆแบบหนังศีรษะอักเสบอาจจะทำให้ผมร่วงมากขึ้นถ้าเกิดแพ้แชมพูปุ๊บเนี่ยคนนั้นก็น่าจะหยุดใช้แชมพูตั้งแต่เริ่มแพ้แล้วแหละไม่ได้ดันทุลังใช้มันต่อจนทำให้ผมร่วงในระยะยาวขนาดนั้นใช่คือสระผมในเชิงที่ว่าสระทุกวันเนี่ยมันร่วงทุกวันอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าร่วงเยอะขึ้นหรือร่วงน้อยลงถ้าเราสระทุกวันแล้วผมมันร่วงเยอะขึ้นเนี่ยคนไข้อาจจะมีอาการแพ้มีโรคอื่นต่างๆที่ว่าอาจจะมาaffectเกี่ยวกับหนังศีรษะของคนไข้ได้ถ้างั้นถือว่าคำถามนี้เห็นตรงกันนะครับถ
ระผมทุกวันทำให้ผมยาวเร็วขึ้นจริงไหมคะ มัวแต่วาดรูป ว้าว ถ้าเกิดใช้แชมพูที่มันมีสารแอคทีฟอยู่ในนั้นที่มันช่วยเรื่องการเจริญเติบโตของเส้นผมได้เนี่ยมันก็อาจจะช่วยได้ใช่ไหม ใช่ แต่ว่าในอีกมุมนึงก็คิดว่าในผลิตภัณฑ์ wash off ที่มันอยู่บนหนังศีรษะเราแค่ไม่กี่นาทีอะมันสามารถหวังผลเรื่องการลงไปในรากสามารถทำให้ผมยาวขึ้นได้ขนาดนั้นเลยไหม น้อย ใช่ก็เลยเขียนว่า no ไว้ก่อน ไอ้ก็อยากที่จะตอบว่า no แต่ว่าความเป็นไปได้ก็ยังมีอยู่ ก็จริง เพราะว่ามันก็มีผลวิจัยออกมาว่าถ้าสมมติว่าคุณใช้อย่างพวกซอลโทเมโตแชมพูหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็สามารถที่จะช่วยแบบว่าลดแอนโดรเจนฮอร์โมนเพศชายที่อยู่บนหนังศีรษะแล้วทำให้ผมร่วงได้ เพราะฉะนั้นคำตอบนะก็คือการใช้ยาสระผมทั่วไปอ่ะไม่ได้ช่วย ใช่ แต่ถ้ายาสระผมนั้นมีสารแอคทีฟเฉพาะเจาะจงมี clinical trial ที่ดี และเวิร์กสำหรับคุณด้วย ก็คืออาจจะช่วยได้บ้าง ผมยาวมีโอกาสผมร่วงได้มากกว่าผมสั้นใช่ไหมคะ ยาวขนาดไหนอะ ก็ยาวแบบว่าพอที่จะมาใจใครสักคนได้ค่ะ ยาวกว่าของอิงเหรอ ไอผมสั้นไอก็มัดใจอยู่ได้แล้ว1 2 ผมยาวกับผมสั้นวงจรชีวิตเท่ากัน ไซเคิลของชีวิตผม1เส้นเนี่ยมันก็จะมีเฟสของมันใช่ไหมมี anagen phase telogen phase แล้วก็ catagen phase anagen catagen telogen yes ซึ่งยูกำลังบอกว่าไอ้เฟสทั้ง3อันเนี้ยมันก็จะมีระยะเวลาของมันอยู่แล้ว ใช่เท่ากันหมดเลย แปลว่าผมยูจะสั้นหรือจะยาวเนี่ยมันก็จะตามไซเคิลอันนี้ ใช่ ไม่ได้เกี่ยวว่าผมยิ่งยาวมันจะยิ่งร่วง อันนี้เราพูดถึงผมร่วงจากที่รากใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีผมร่วงจากที่เส้นมันแตกหักแห้งจนแบบขาด ซึ่งคนผมยาวอ่ะก็มักจะมีผมที่แห้งขาด ผมมันผ่านการได้ผ่านความร้อนผ่านเคมีอะไรมานานกว่าคนที่มีผมสั้น มีโอกาสผมร่วงที่เกิดจากเพราะกินอาหารประเภทผงชูรสเยอะจริงไหมคะ อย่างเช่นที่เขาชอบแซวกันว่ากินผงชูรสเยอะโดนผมร่วงนะหัวล้านนะ หรือชาวภาคอีสานเขาจะชอบเรียกว่าผงหัวล้าน จริงเหรอ จริง เดี๋ยววาดรูปไปกัน อย่าลอกเพื่อนค่ะ ไม่มั้ง อันนี้ไม่มั้งทางอาจิโนโมโตะก็เคยออกมาแถลงการเหมือนกันว่ามันเป็นความเข้าใจผิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นงานวิจัยที่มาจากคนที่ขายผงชูรสด้วยไงก็เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่ เท่าที่เคยอ่านมามันไม่ได้มีรีเสิร์ชเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แต่เท่าที่เขาค้นพบมาเนี่ย MSG มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความดันสูงปวดหัวตาผ้าอะไรพวกนี้มากกว่า สรุปว่ายังไม่สามารถพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำเพราะว่ายังไม่มีงานวิจัยสนับสนุน ใช่ ข้อต่อไปค่ะ อาหารเสริมสำหรับผมช่วยบำรุงผมได้จริงไหมคะ ยาวมากค่ะ ใช้กระดานใหญ่ไหมคะ ขอกระดานใหญ่กว่านี้หน่อย1 2 3จริงแต่ไม่เสมอไปของไอเขียนว่าต้องดูงานวิจัยอาจมีน้อย แล้วก็ทำโดยบริษัทที่ขายเอง ใช่ ส่วนตัวเองก็เลยแนะนำว่าให้ใช้ยาดีกว่า เป็นยาที่หมอจ่ายให้ผ่านอย.มีงานวิจัยสนับสนุนหลาย10 ปีมีเปเปอร์จากทั่วโลก อาหารเสริมเนี่ยมันก็เป็นแค่อาหารเสริม ถ้าคุณไม่ได้ขาดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ก็ได้ คือถามว่ากินอาหารเสริมแล้วผิดไหมเนี่ยส่วนตัวเองว่ามันก็ไม่ได้ผิดหรอกก็ให้ดูผลข้างเคียงดีๆแล้วกัน ตัดผมตัดเล็บทำให้ผมยาวเร็วขึ้นไหมคะ เพราะว่าเวลาเหมือนเราตัดเล็บอะเล็บก็จะยาวเร็วขึ้น แล้วตัดผมล่ะผมมันจะยาวเร็วขึ้นไหม ใครบอกอ่ะ เขาถามมาแบบนี้ อะไรอ่ะ มันไม่ make sense อ่ะ ไม่เข้าใจคำถาม อ่ะไอคิดว่าไอเข้าใจผู้ชายที่ตัดผมบ่อยอะพอผมมันสั้นอะยูจะเห็นความเปลี่ยนแปลงตอนที่มันโตขึ้นได้ง่าย แต่ผู้หญิงที่ผมยาวอยู่แล้วอะมันก็โตขึ้นมันโตเท่ากันแหละแต่ว่าเขาไม่ค่อยเห็นไงเพราะมันยาวอยู่แล้ว ใช่ใช่ อ่ะ คำถามต่อไป หงุดหงิดกับคำถาม เป่าผมด้วยลมร้อนหรือปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติแบบไหนดีกว่ากันคะ ตื่นเต้น ตอบ เพราะอันนี้ไอเพิ่งอ่านงานวิจัยมา เป่าเย็นดีที่สุดเหรอ ใช่ ขออธิบายก่อน โอเค เป่าร้อนมันจะทำให้ผมแห้ง แล้วก็มันจะทำให้ผิวชั้นนอกของเส้นผมอะเปราะเมื่อเทียบกับการที่ว่าเราเป่าเย็น ถ้าเกิดปล่อยให้ผมแห้งโดยธรรมชาติเลยนะไม่เป่าเลยนะ cell membrane complex ตรงข้างในเส้นผมอะมันบวมน้ำแล้วก็เส้นผมจะเสียหายแตกหักได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเป่าด้วยความร้อนมากจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ cuticle กับที่พูดเลยก็คือ cuticle ชั้นนอกของเส้นผมอะมันจะแตกหักหลุดออกมาได้นะครับก็เลยพบว่า15เซนจากหัวแล้วก็47องศาเนี่ย equilibrium ที่ถูกต้องที่สุด แล้ว 47 องศาใครจะมาวัดอ่ะ อันไหนลองจับ 15 เซนจากหัวตัวเองสิ ครึ่งไม้ไหมคะ อันนี้ครึ่งไม้ไหม ยากมาก เอาเป็นว่าเป่าเย็นดีที่สุด ไม่แต่ถ้าผู้หญิงเขาผมยาวเขาเป่าเย็นไม่ได้เพราะมันใช้เวลานานเกิน ที่คลินิกไอเป่าเย็นทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องไป เป่า ที่ Bangkok เป่า Hair Clinic เป่าผมผู้หญิงเป่าเย็นทุกคน เป่าผมผู้ชายเป่าเย็นทุกคน หากหวีผมเยอะ หรือหวีผมแบบเสยไปด้านหลังแล้วหัวจะล้านจริงไหมคะ หมอเครียดมาก
ปิ๊ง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 ส่งการบ้านคนแรกครับไม่ถ้าหวีเบาๆตอบคล้ายๆกันเลย เวลาเราหวีเนี่ยสิ่งที่เราจะคอนเซิร์นที่สุดเกี่ยวกับเรื่องอาการผมร่วงเนี่ยก็คือเรื่อง traction alopecia That's what I wrote traction alopecia ใช่การที่ผมร่วงจากการถูกดึงหรือว่าถูกรัดอันนี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ในคนที่มัดผมเป็นหางม้าหรือว่าแบบว่าทำเอามาเป็นบันลักษณะเดียวกับการหวีถ้าสมมติว่าคุณหวีแรงๆบ่อยๆพูดถึงหลักเดือนหลักปีคุณทำทุกวันเนี่ยมันจะทำให้เกิดการผมร่วงที่ว่ามันจะทำให้ผมพวกนี้ไม่กลับมาแล้วเนี่ย ไอ้ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเก่งไหม การก้มหัวสระผมช่วยให้เร่งผมยาวขึ้นจริงไหมครับผม ก้มให้ดู คนนี้คำตอบใช่ ไม่รู้ตอบไม่รู้ได้ไหม ตอบไหม ไม่รู้ไม่คิดว่ามันจะมีผลวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอน ถ้าลองหาดูอะแล้วมีใครหาได้คอมเมนต์ด้านล่าง ถือว่าไม่รู้ละกันยังไม่มีงานวิจัยที่ชี้สิ่งนี้นะครับแต่ ค่อนข้างมันจะแบบไม่ เหมือนไปร้านสระผมก็บอกว่ารบกวนปรับเบาะให้ ปรับ ต่ำ อย่างงี้หัวอย่างงี้ เลือดผมเลยลงหัว กินยาเถอะครับ ข้อต่อไปค่ะมีคนถามมาว่าอะไรทำให้เกิดผมงอกความเครียดเกี่ยวไหมคะถ้าในด้านส่วนผสมตอบไม่ได้ก็แค่ยอมแพ้ค่ะคุณนี้ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกเพราะว่า เฮ้ย 1 2 เกี่ยวครับ ดูอย่างบารักโอบามาดิแค่ 4 ปีเริ่มขาว แต่จริง 8 ปีคือขาววอกเลย การที่ว่าคุณมีความเครียดสูงมันจะทำให้ไอ้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยเหมือนกับค่อนข้างที่จะรวนนิดนึงสามารถเกิดการผมร่วงเร็วกว่าวัยได้ แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยนี่ไม่ใช่เคสถ้าพ่อแม่ของคุณเนี่ยมีอาการผมงอกเร็วกว่าวัยอายุต่ำกว่า 30 มีความเป็นไปได้สูงมากๆว่าคุณเองก็จะมีผมงอกเร็วกว่าวัยด้วย คือไม่ค่อยได้ยินเรื่องอาการผมเครียดทำให้ผมงอกแต่ว่าที่อ่านมาเนี่ยมันจะเกี่ยวกับสารอาหารที่ไม่เพียงพอถ้าสมมติเราติดโรคหรือว่าเราอยู่ในสภาวะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบเกิดการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยร่างกายก็จะนำสารอาหารพวกนั้นอะไปรักษาพวกนั้นก่อนก็เลยทำให้ผมงอกได้ในช่วงนั้นแต่ว่าถามว่าถ้าช่วงนั้นผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยผมกลับมาดำได้ไหมก็ดำได้เหมือนกัน ใช่ สรุปก็คือเป็นไปได้แต่ว่าค่อนข้าง rare ใช่ติ๊งติ๊งติ๊ง ถอนผมงอกแล้วผมจะไม่ขึ้นใหม่เลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจึงห้ามถอนผมงอกเลยเด็ดค่ะ โอเค1 2 3ถอนได้ถ้าพื้นที่น้อยกว่า 10%ไม่มีความรู้ว่าฉันเขินเลย ผมงอก1 เส้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมที่อยู่รอบข้างแต่ถ้าสมมติว่าถอนแบบรัวๆแบบบ่อยๆเนี่ยรากมันก็จะไม่โตแล้วนะถ้าสมมติว่าพื้นที่ที่คุณผมงอกเนี่ยยังน้อยกว่า 10% ของทั่วหัวสามารถที่จะถอนได้ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องถอน หมอก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นความสวยความงามอะไรแต่มันก็คือผมเส้นหนึ่ง ใช่ ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องถอนเพราะว่ามันก็อยากเป็นผมอยู่ ใช่ ถอนผมงอกแล้วผมข้างๆจะงอกตามไปด้วย ขอฟังคำตอบคุณหมอดีกว่า ผมงอกมันไม่ได้กระจายความงอกไปให้ผมอื่น สมมติอันนี้เป็นแบบลาก เราดึงอัน เส้น นี้ เส้ อน อกเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบเกี่ยวกับอันนี้เลย เพราะว่ามันคนละส่วนกัน แชมพูเด็กใช้แล้วจะมีรังแคจริงไหมคะ โอเค1 2 3ปิ๊งทำไมถึงคิดอย่างนั้นอ่ะ ไม่รู้เอาเป็นว่าไม่รู้ดีกว่า การรักษารังแคหนึ่งในสิ่งที่ควรจะทำเลยคือการขจัดความมันส่วนเกินให้หมดจดหนังศีรษะมันทำให้มีเชื้อยีสต์เชื้อต่างๆ เข้ามาส่วนตัวมองว่าแชมพูเด็กหลายๆยี่ห้อ surfactant มันไม่แรงพอ มีรังแคผมร่วงหัวมันใช้แชมพูแบบไหนดีคะ แบบที่เย็นๆลดรังแคตัวดังในตลาดช่วยได้ไหมคะ จ้ำอันนี้ตอบว่าเย็นอาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรง ส่วนผสมที่ให้ความเย็นคือส่วนผสมอย่างเช่นเมนทอลให้ความเย็นเฉยๆให้ความสดชื่นเฉยๆแต่ว่าสูตรที่เขามักจะเขียนว่าสูตรเย็นส่วนใหญ่แล้วในสูตรนั้นก็จะมีส่วนผสมอื่นๆอย่างเช่นซาลิซิลิกแอซิดไพร็อกซินโอลามีนอาจจะเป็นซิงค์ไพเรเทียนอะไรเงี้ยที่มันก็สามารถช่วยเรื่องรังแคได้เหมือนกันแต่ถามว่าความเย็นเมนทอลช่วยได้ไหมก็ไม่ค่อย ความเย็นมันอาจจะแค่ถูกลิงก์กับการขจัดรังแคเพราะว่าพวกโฆษณาจะชอบขจัดรังแคมันต้องเย็นถ้าเอาแบบชัวร์ๆก็คือเอาเป็นพวกยาสระผมทางการแพทย์จะดีกว่า คีโตคอนาโซลซิลิเนียมซัลไฟด์ ใช่ สระผมด้วยน้ำอุ่นผมจะแห้งและร่วงจริงไหมคะ ตอบไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นน้ำอุ่นเนี่ยสระได้น้ำเย็นสระได้ ถ้าเป็นน้ำร้อนไม่ควรที่จะโดนหนังหัว นึกว่าเป็นน้ำร้อน ถ้าเป็นน้ำร้อนนั่นคือมันจะทำให้แห้งแล้วก็ร่วงใช่ โอเค I just didn't hear the question อยู่ต้องอ่านฟังคำถามดีๆสิ10 points from Gryffindor ต่อไปค่ะ หวีผมตอนผมเปียกๆผมจะเสียจริงไหมคะ
มันไม่ได้จริงโดยทีเดียวทุกคนเพราะมันมีงานวิจัยอันนึงอันนี้เขาทดสอบเลยมันแล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีผมเส้นตรงการหวีตอนเปียกทำให้เกิดการเสียหายเพราะว่าเกิดการเสียดสีกันเยอะเกินศัพท์ทางการมันเรียกว่า tessellation แต่ว่าถ้าเกิดผมมันอยากโศกมันก็ติดกันในอีกแบบหนึ่งที่มันแบบไม่สามารถหวีทะลุออกมาได้สรุปก็คือถ้าเกิดผมตรงหวีตอนแห้งอย่าหวีตอนเปียกถ้าเกิดผมอยากโศกหวีตอนเปียกอย่าหวีตอนแห้งมีหวีที่แล้วแต่สภาพของเส้นผมด้วยนะครับก็ลองไปหาข้อมูลได้ ที่ Even Boy ใครอินให้เขาเหรอ sponsor เป็นบอยไม่ได้สปอนเซอร์คลิปนี้ คำถามต่อไปค่ะเส้นผมคนเราจำเป็นต้องใช้ไฮยาเพื่อเพิ่มความชุ่ม อุ๊ ชื้ ย นให้ผิวไหมคะ Hyaluronic acid โอเค ไม่ต้องมั้งเหรอ อันนี้เขียนว่าไม่จำเป็น Hyaluronic acid ก็คือ glycosaminoglycan ที่มันดึงน้ำเข้าผิวได้ดีใช่ไหมเป็นส่วนผสมที่คนรู้จักกันเยอะมากจากวงการผิว วงการผมก็เลยหยิบมาชูเป็นส่วนผสมหลักใน hair care คือไฮยามันมีหลายขนาดโมเลกุล ตัวที่โมเลกุลใหญ่มากๆเนี่ยแบรนด์ที่เอามาใช้ใส่ใน hair care เขาก็เคลมว่ามันสามารถเป็น conditioning agent ได้ก็คือสามารถช่วยเคลือบเส้นผมทำให้เส้นผมมีความนุ่มขึ้นปกป้องจากปัจจัยภายนอกต่างๆ แต่ว่าถามว่ามันมีส่วนผสมที่ทำสิ่งนั้นได้ดีกว่าไหมอ่ะ พวกไดเมติโคนก็มีตั้งเยอะ ถูกต้อง พวกซิลิโคน ถูกต้องไดเมทิโคนเอโมไดเมทิโคนเบเฮนทริโมเนียมคลอไรด์คือมีส่วนผสมมากมายที่สามารถเคลือบเส้นผมได้ดีกว่าไฮยาเยอะมาก แต่ไม่ใช่ส่วนผสมที่แบบขายได้ง่าย หรือว่ามี perception ที่ดีในมุมมองของผู้บริโภคเท่ากับไฮยาเนี่ยเขาก็จะเอาส่วนผสมสวยหรูอย่างไฮยามาชู แต่จริงๆแล้วเนี่ยในนั้นเนี่ยตัวที่เป็นนางแบกก็คือพวกกลุ่มซิลิโคน น้ำมันโรสแมรี่ช่วยกระตุ้นการงอกของเส้นผมได้จริงไหมคะ 1 2 3 yes ไอเขียนว่าอาจจะ ก็มันมีผลวิจัยว่ามันช่วย ใช่ เมื่อเทียบกับการใช้มานอกซิลุส 2% ใช่เขียนเหมือนกันวิจัยเดียวกันเขาทดสอบกับไมน็อกซิล 2% ซึ่ง 2% มันยังค่อนข้างน้อยป่ะปกติไมน็อกซิลมันต้อง 5% ถึงจะเห็นผลดีใช่ไหมก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันว่าจริงๆแล้ววิจัยเนี้ยเขาน่าจะทดสอบกับไมน็อกซิล 5% มันก็จะสามารถสรุปได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น คือมันดีขึ้นค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับใช้มานอกซิลุก็คือยังต่ำกว่า น้ำมันหอมระเหยโรสแมรี่ในตลาดมันมีมากมาย เยอะมาก ซึ่งแต่ละตัว concentration ไม่เหมือนกันในวิจัยเนี้ยเขาเขียนเหมือนกันนะว่าเขาใช้ concentration เท่าไหร่แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสามารถหา concentration นั้นในตลาดได้ไหมอีกด้วยนะในความคิดของอิงนะคือ rosemary oil นะเป็นอะไรที่น่าจะมีคนแพ้เยอะมากเพราะว่ามีน้ำหอมในนั้นมี component อะไรมากมายแหละแบบเป็นร้อยพันเคมีที่อยู่ใน rosemary oil เลยคือสรุปเหมือนกันว่า rosemary oil ก็มีงานวิจัยสนับสนุนเบื้องต้นว่าอาจจะช่วยได้แล้วกันดีไหม ใช่ครับ good เดนเมทิโคนในสูตรแชมพูใช้มากๆผมร่วงจริงไหมคะ ขอบวกเรื่องนี้ไปด้วยเลยพาราเบนล่ะทำให้ผมร่วงมากขึ้นจริงไหมคะ มีกระดานที่ใหญ่กว่านี้ไปเขียนบนผนังเลย no โอเค ถ้าอยู่เขียน yes เมื่อกี้นะ เราจะคบกันต่อไม่ได้เลย มันเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างที่จะถูก demonize แบบเหมือนกับว่าถูกว่าเยอะ โดยที่ไม่ได้มี น้องโดน evidence ใส่ร้าย คุณกินกาแฟเยอะไปคุณก็ตายได้ คุณดื่มน้ำเยอะไปคุณก็ตายได้ คุณมีออกซิเจนมากไปคุณก็ตายได้ เพราะฉะนั้นคุณใช้พาราเบนเยอะไป คุณก็ตายได้ แต่ว่าเรากำหนดมาหมดแล้วตามกฎหมายว่าคุณสามารถได้มากที่สุดเท่าไหร่ตาม toxicology report ที่ทั่วโลกทำนักวิทยาศาสตร์มากมายเขาคิดค้นมาให้แล้ว รับประกันได้ว่าถ้าคุณซื้อของที่ถูกกฎหมายมันปลอดภัยและไม่ได้ทำให้ผมร่วงหรือทำให้เกิดมะเร็งหรือทำให้เกิดอะไรเลยนะครับ ย้อมสีผมแบบออร์แกนิกดีจริงไหมคะ เยอะมากเหรอ ไอ้กำลังทำ acting โมโหอยู่เมื่อกี้ ถ้า natural ไอ้แนะนำอย่างเช่นพวกทำจากดอกไม้บางดอกอะไรพวกเนี้ยที่ว่ามันเอาไว้ทำเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสารเคมีโดยตรง ไม่ใช่หรือ no I think we're done here why no ทำไมอ่ะ Okay, if you think about it ทุกอย่างบนโลกนี้คือสารเคมี สมมตินะ you เอา compound จากแคมโมไมล์มา ในดอกแคมโมไมล์มีเคมีอะไรที่อยู่ต้องการ bisabolol ซึ่ง bisabolol you ก็สามารถสังเคราะห์ใน lab ได้เหมือนกันใช่ไหม ใช่ แล้วเอาแค่ bisabolol มา โดยที่ you ไม่ได้ต้องการอีกพันล้าน compounds and chemicals ที่อยู่ในดอกแคมโมไมล์ natural organic ไม่ได้แปลว่าอ่อนโยนกว่า ไม่ได้แปลว่าโอกาสแพ้น้อยกว่า มันเป็นการตลาดซะส่วนใหญ่ โอเค ห้ามไว้ใจใคร ห้ามไว้ใจ ingredient ใดๆก็ตาม ทุกคนตัวใครตัวมัน ถ้าหัวร้านตามกรรมพันธุ์แฮร์แคร์ช่วยได้ไหมคะ 1 2 3 Serum Treatment ได้ดีกว่าแชมพูเห็นด้วยของไอเขียนว่า maybe อาจจะแล้วแต่ส่วนผสม คือก็ดู active มาหลายตัวเหมือนกันจากบริษัทเคมีระดับโลกเลย เขาก็มีวิจัยที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่หลายอันนะ แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวละกัน เพราะว่าวิจัยก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับยานะครับ แคร์เนี่ยมันจะมี limitation เกี่ยวกับว่าสามารถที่จะช่วยได้แค่ในระดับหนึ่ง มีอะไรที่เขาสามารถทำได้อีกไหม มีฉีดพวก PRP ฉีดยาต่างๆ หรือว่าเป็นการปลูกผมลูกขุมขนเนี่ยหายไปแล้วยังไงก็ต้องปลูก แต่ถ้าสมมติเรายังพอมีลูกขุมขนอยู่
อยู่เนี่ยหมอยังสามารถที่จะช่วยได้ด้วยการกินยาฉีดยาอะไรแบบนี้ โอเคก็อย่าลืมไปพบแพทย์ที่คลินิกอะไร ไม่บอก ไม่บอก หมอเชิญไม่ค่อยขายของ เขาไม่ขายของ ใช่นี่มานั่งเล่นเฉย ทำเอาจอยๆเหรอบีบีโอเคเหนื่อยก็หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นเหมือนกันเหมือนกับที่เราก็ได้ค้นพบในวันนี้เช่นกันนะครับว่าจริงๆแล้วในวงการนี้มันก็มีหลากหลายมุมมอง ความรู้ของเราสองคนแตกต่างกันมากถ้าเป็นเรื่องส่วนผสมเกี่ยวกับพวกคอสเมติกอะไรพวกเนี้ยคืออิงอ่ะแน่นอน 100% มีหลายๆอย่างที่ว่าผมเองก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคเส้นผมหรือว่าการดูแลเส้นผมในระดับหนึ่งเนี่ยผมเองก็จะพอรู้เรื่อง ใช่ บ้าง ซึ่งอันนี้ก็คือจะไม่รู้เรื่องเลย หมอทุกคนไม่ได้เรียนเกี่ยวกับส่วนผสมซิลิโคนคือดีพาราเบนคือดีหรือว่าซัลเฟตคือดีหรือไม่ดีสิ่งที่สำคัญคือคุณจะเป็นที่ต้องหาคนที่คุณเชื่อถือได้ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคน I'm the best thing that has ever happened to you. ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนอยากให้เรามาทำวิดีโอด้วยกันอีกนะครับอาจจะเป็นหัวข้อผมอีกหรือว่าหัวข้ออื่นๆด้วยก็ได้นะครับก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับสกินชิปช่วงนี้ขายดีกว่าสกินแคร์นะบอกเลย ใช่ ไม่ทำละไอช่องความรู้นั่นไม่เอาละ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรก็ตามเกี่ยวกับหนังศีรษะหรือว่าเส้นผมเนี่ยก็ลองทักไปหาเชิญได้นะครับทาง บางกอกแฮร์คลินิกหรือว่าจริงๆแล้วปรึกษาฟรีก็โทรเข้ามาที่คลินิกได้ ก็ปรึกษาได้หมดเลยนะครับลองทักเข้าไปได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับหมอไม่ขายแรงเพราะว่าวันก่อนอะหมอเพิ่งบอกว่าถ้ายุ่งเกินไปก็จะไม่มีเวลาอยู่ด้วยกัน คันทิ้งค่ะ ส่วนถ้าเป็นความรู้เรื่องสกินแคร์ก็อย่าลืมติดตามพลิกหลักกล่องนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้พวกเราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนนะครับเราไว้แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย